เขาบอกกันนะครับว่ามันคือ Dead Adder Mini ครับที่สำคัญครับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Hyper Speed ครับพูดง่ายๆคือสเปคมันจะรองลงมาจากตัวท็อปนะครับแล้วก็มีราคาที่เอื้อมถึงมากกว่าแต่ผมบอกเลยครับผมอยากให้ตัวนี้เป็นเมาส์ตัวท็อปจริงๆครับมีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับและอยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิว Razer Dead Adder V3 Hyper Speed ครับสวัสดีครับ PPD Channel ครับวันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์ตัวล่าสุดจาก Razer ครับ Razer Dead Adder V3 Hyper Speed ครับเป็นเมาส์ Dead Adder ครับทรง Ergonomic ครับหรือว่าทรงเมาส์มือขวาครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะมีขนาดที่เล็กกว่า Dead Adder V3 Pro นะครับก็คือเราสามารถพูดได้ว่าตัวเนี้ยมันคือ Dead Adder Mini นะครับต้องเล่าเพื่อนๆก่อนนะครับปกติถ้าเกิดมีคำว่า Hyper Speed อ่ะมันจะเป็นเมาส์ที่ใส่ถ่านนะครับเมาส์ตัวเก่าๆอ่ะที่อะไรที่มีคำว่า Hyper Speed มันจะใส่ถ่านหมดเลยนะครับพอมาตัวนี้ครับเป็นตัวแรกที่เป็น Hyper Speed แล้วก็ไม่ใช้ถ่านแล้วนะครับใช้แบตเตอรี่ครับผมเลยเข้าใจว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดเขาใส่คำว่า Hyper Speed อ่ะก็จะเรียกว่าเป็นเมาส์ตัวรองท็อปนะครับคือถ้าเกิดเมาส์ตัวท็อปอ่ะเขาก็จะใส่คำว่า Pro ถูกไหมฮะอันนี้เป็น Speed ก็จะเป็นรองท็อปแล้วแต่บอกเลยว่ามันเป็นเมาส์รองท็อปที่เอาจริงๆนะพูดตรงๆเลยมันสามารถสู้เมาส์ตัวท็อปได้หรือว่าพวกเมาส์เวอร์ชัน Pro ได้เลยครับที่สำคัญครับมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็เพื่อนๆเอื้อมถึงได้แน่นอนครับโอเคครับไปดูของในกล่องกันเลยดีกว่าของครับมีประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากให้ดูอย่างแรกเลยคือกล่องที่เขาใส่มานะครับเพราะเอาออกมาจากกล่องตัวนี้ครับก็คือกล่องตัวนี้เขาจะมีชิ้นส่วนของกล่องที่น้อยลงนะครับพอเปิดออกมาเราจะเจอหน้าเวลคัมเลยนะครับของ CEO ของ Razer ครับปกติการ์ดใบเนี้ยมันจะแยกมานะครับอันนี้เขาก็พิมพ์มากับแพ็กเกจเลยซึ่งผมคิดว่าดีมากนะแล้วก็ตัวกล่องมีการเปิดที่แบบง่ายมากนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนตัวของในกล่องอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับ Dead Adder V3 Hyper Speed นะครับสีตอนนี้มีสีเดียวคือสีดำครับต่อมาครับเป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวต่อขยายสัญญาณครับตัวนี้จะรองรับคลื่นเรทสูงสุดที่ 1000 นะครับแต่จริงๆเมาส์ตัวนี้สามารถรองรับคลื่นเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแต่เพื่อนๆต้องซื้อตัวดองเกิลแยกนะสายเคเบิลครับหัวเป็น A2C แล้วก็มีข้อสังเกตคือเป็นสายยางนะครับซึ่งผมไม่เห็นสายเคเบิลที่เป็นยางจาก Razer มานานแล้วนะครับล่าสุดจำไม่ได้คือตัวไหนนะครับแต่เนี่ยเขาให้สายยางมาผมคิดว่าสายยางเนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้ไปเล่นไปแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่เป็นสายยางฟีลลิ่งการเล่นอ่ะมันจะทำให้ฟีลลิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าสายตัวเนี้ยเขาอยากจะเอาไว้ให้ชาร์จเฉยๆนะครับแต่เพื่อนๆจะเสียบไปเล่นไปก็ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าฟีลลิ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วยิ่งสายตัวนี้มันเป็นสายที่ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานอีก1เล่มนะครับของสติกเกอร์ของ Razer คู่มือนี่เท่มากเลยมันเป็นโทนดำๆแล้วก็ลายเส้นสีขาวตามธรรมเนียมครับมาชั่งน้ำหนักกันนะครับอันนี้เป็นเมาส์เปล่าๆเลยนะครับไม่ได้ใส่ดองเกิลไว้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ53 กรัมมันเบากว่าที่เขาแจ้งไว้นะครับเขาแจ้งไว้ที่55 กรัมนะครับก็ถือว่าเบานะครับ53 กรัมถือว่าอยู่ในเกณฑ์เบาอย่างที่บอกครับเมาส์ตัวนี้มันคือ Dead Adder Mini นะครับแน่นอนว่ามันจะมีขนาดที่แตกต่างกับ Dead Adder V3 Pro นะครับซึ่งเป็นเมาส์ตัวท็อปนะครับผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของสัดส่วนที่มันแตกต่างกันครับแน่นอนเวอร์ชัน Hyper Speed จะมีความเล็กกว่านิดๆนะครับแต่ผมถือว่ามันไม่ได้เล็กมากนะถือว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล็กกว่าแหละอีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างกันครับคือเรื่องของเซ็นเซอร์ครับเวอร์ชัน Pro เนี่ยเขาจะใช้โฟกัส Pro 30K นะครับซึ่งถ้าเกิดเรานับกันจริงๆตอนเนี้ยมันก็คือเซ็นเซอร์ตัวรองท็อปนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวท็อปมันอยู่ใน Viper V3 Pro นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Hyper Speed เนี่ยตอนเนี้ยเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Focus X 26K นะครับแน่นอนเซ็นเซอร์2ตัวนี้จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับถ้าพูดง่ายๆครับเจ้า Focus X เนี่ยมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวล่างสุดเลยในตอนนี้นะครับแต่ก็มีความสามารถบางอย่างที่สู้เซ็นเซอร์ระดับท็อปได้นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างกันคือเรื่องของฟีดเมาส์นะครับเวอร์ชัน Hyper Speed เนี่ยเขาจะใช้เป็นฟีดเมาส์แบบผืนใหญ่แล้วซึ่งผมบอกเลยว่าผมชอบมากกว่านะครับซึ่งเขาจะเป็นฟีดเมาส์ที่คล้ายตัวเวอร์ชัน Viper นะเนี่ยฟีดจะเป็นผืนใหญ่พอๆกันเลยแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องของน้ำหนักครับที่แตกต่างกันพอสมควรเลยระหว่าง55 กรัมกับ63 กรัมตามข้อมูลใน Elo Shape ครับอีกตัวครับขอเปรียบเทียบกับ X-Lite VT ES นะครับที่เป็นเมาส์ตัวจบทรง Ergonomic ของ Pulsar นะครับถ้าตามข้อมูลใน Elo Shape เขายาวเท่ากันคือ122มิลนะครับแต่โดยรวมแล้วผมก็รู้สึกว่าตัว Hyper Speed เนี่ยมีความเล็กกว่าอยู่ดีนะครับจุดคลิกก็มีความต่างกันนะครับเอาเพื่อนๆลองดูภาพจริงๆนะครับรู้สึกว่ายาวน่าจะเท่ากันแล้วแหละนะครับพื้นด้านล่างนะครับรู้สึกว่าเจ้า X-Lite จะมีความใหญ่กว่าอ้วนๆกว่านิดนึงนะครับจุดคลิกประมาณนี้นะครับฟีลลิ่งรู้สึกว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้เล็กกว่าชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ามันยาวเท่ากันแค่นั้นแหละตัวต่อไปครับ Lamsu Fanatic Tron นะครับน้ำหนัก
พอๆกันนะครับอย่างที่เราชั่งไปตอนแรกนะครับสัดส่วนเจ้าทอนจะมีความสั้นกว่าประมาณ3มิลนะครับแต่ถ้าเกิดดูภาพจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทอนจะมีความอ้วนกว่าเยอะเลยเห็นไหมฮะจะมีความกว้างกว่าตัวนี้จะมีความแคบกว่าจุดคลิกมีความเอียงๆเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆลองดูมุมด้านหลังของตัวเมาส์ตัวนี้จะสังเกตว่าทอนเนี่ยจะมีส่วนตรงเนี้ยส่วนที่นิ้วผมสัมผัสเนี่ยมันจะมีความนูนโด่งขึ้นมาจะมีความอ้วนจะมีความเต็มมือมากๆนะครับทอนจะมีความเต็มมือมากๆนะครับอันนี้จะมีความเล็กๆนะครับยังมีพื้นที่บริเวณอุ้งมือให้หายใจนิดนึงส่วนทอนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเต็มมือเลยแนบกับอุ้งมือมากๆเลยนะครับประมาณนี้ตัวต่อไปครับบัดเจ็ตเมาส์ทรงมือขวาครับถ้าตามภาพจาก Elo Shape นะสังเกตว่ามันแทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับแต่ตามข้อมูลจริงๆมันความยาวต่างกันประมาณ2มิลนะครับความกว้างต่างกันประมาณ1มิลส่วนสูงเท่ากันคือ41มิลนะครับแต่โดยรวมเพื่อนๆลองดูแล้วกันลองใช้สายตาดูคิดว่าพอๆกันเหมือนกันนะครับแอบรู้สึกว่าเจ้า R1 จะมีความอ้วนส่วนท้ายมากกว่านะฟีลลิ่งการสัมผัสรู้สึกว่าพอๆกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าเจ้า Hyper Speed จะมีความเบากว่านิดอย่างที่บอกครับเป็นทรงอีโคโนมิกครับทรงมือขวาครับแล้วก็มีไซส์ที่ผมเรียกว่ามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันคนมือใหญ่จับได้คนมือเล็กจับได้นะครับแล้วผมแอบรู้สึกว่าเจ้าเวอร์ชัน Hyper Speed เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับมือคนไทยมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่มือใหญ่นะมาจับเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเอาตรงๆนะค่อนข้างชอบมากกว่าเวอร์ชันตัวโปรอีกนะครับคือส่วนตัวผมเป็นคนที่จับแบบคอกริปอยู่แล้วนะครับการจับแบบคอกริปอะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันใหญ่ไปอ่ะมันก็จะทำให้การจับแบบคอกริปค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยมันเป็นไซส์ที่เหมาะกับการจับแบบคอกริปดีนะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปกลางๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวใช้การจับแบบคอกริปค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับมันมีพื้นที่ให้หายใจนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันมีความยื่นที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็เวลาวางอุ้งมือไปมันก็ค่อนข้างซัพพอร์ตอุ้งมือเหมือนกันนะครับมันเป็นท่าการจับที่สบายรู้สึกอย่างนั้นนะครับพูดง่ายๆผมรู้สึกชอบรูปทรงตัวนี้มากกว่าเวอร์ชันโปรอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่อยากเล่าครับคือผมใช้เมาส์ตัวนี้มาก็ถ้าตอนที่รีวิวตอนนี้นะก็น่าจะหลัก100ชั่วโมงแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบการเคลือบพื้นผิวของเมาส์ตัวนี้มากนะครับมันเป็นผิวเรียบก็จริงนะครับแต่มันจะแอบมีความฝืดๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมนะถ้าเกิดเล่นในห้องแอร์มีอุณหภูมิที่มีความชื้นมีความเย็นผมรู้สึกว่าตัวเมาส์มันจะมีความหนึบๆหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีความชื้นตัวเมาส์จะมีความหนึบกว่าอากาศแห้งนะครับรู้สึกอย่างนั้นนะครับการเคลือบพื้นผิวค่อนข้างโอเคมากๆนะครับแล้วก็ตัวเมาส์ไม่ลื่นเลยนะครับแถมยังมีความหนึบอีกพลิกด้านล่างครับฟีดเมาส์มีการปรับปรุงที่ใหญ่มากขึ้นนะครับแน่นอนผมชอบนะมันก็เพิ่มความคอนโทรลมากขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะเป็นสวิตช์เดียวเลยนะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับเปลี่ยน DPI พร้อมกันนะครับถ้าเกิดกดค้างจะเป็นการปิดแล้วก็เปิดนะครับถ้าเกิดกดครั้งเดียวสั้นๆก็จะเป็นการปรับเปลี่ยน DPI ครับซึ่งจะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้ฮะเรื่องของเซ็นเซอร์ครับอย่างที่บอกเขาใช้เป็นโฟกัส X 26K นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับคือตอนแรกอ่ะ 26,000 มันจะเป็น DPI ของ PixArt 3395 นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลจริงๆอ่ะค่า IPS ของเมาส์ตัวนี้อยู่ที่500นะครับมันจะไม่ใช่3395ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเซ็นเซอร์ตัวไหนนะครับแต่รู้สึกว่าค่า IPS 500มันถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยแต่การเอาไปใช้งานจริงอ่ะผมไม่รู้สึกว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะมีอาการหลอนหรืออาการที่ลากเป้าแล้วตามไม่ทันเลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆนะครับไม่มีปัญหาในการใช้งานทั้งสิ้นครับอันนี้เล่นมาก็น่าจะ100ชั่วโมงแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวรุ่นล่างก็จริงนะครับแต่มันเป็นรุ่นล่างที่ผมถือว่าสามารถสู้กับเซ็นเซอร์ทุกตัวบนโลกได้อะแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะไม่มีค่า motion sync นะครับแล้วก็ค่าความเร่งอยู่ที่ 40G นะครับก็พูดตรงๆก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะรุ่นต่ำเหมือนกันนะครับแต่เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเขาจะได้รับการอัปเกรดเรื่องของการตั้งค่าฟังก์ชัน Dynamic Sensitivity นะครับแล้วก็ Rotation Tool เดี๋ยวผมจะเล่าช่วงท้ายแล้วกันอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆนะครับคือสวิตช์ออปติคอลของ Razer ครับตัวนี้ครับเขาใช้สวิตช์ตัวท็อปเช่นกันนะครับ Gen 3 นะครับรองรับการคลิกที่90 ล้านคลิกนะครับแล้วก็เป็นออปติคอลด้วยโอเคเพื่อนๆมาฟังเสียงการคลิกก่อนดีกว่าผมบอกก่อนว่าสวิตช์ของ Razer เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์ออปติคอลที่มีความดิดเด้งมากแล้วก็แฝงความนุ่มๆเล็กๆนะครับใช้แรงกดไม่เยอะนะครับฟีลลิ่งการกดค่อนข้างเป็นฟีลลิ่งที่มีความนุ่มมีความสนุกนิ้วมาฟังเสียงดีกว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะฟังออกนะว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไง
เหมือนเดิมครับเป็นสวิตช์ที่มีความนุ่มๆนะครับแล้วก็ส่วนของสวิตช์มีความเว้าเล็กๆนะครับมีความเว้าเล็กๆมันไม่ใช่พลาสติกตรงๆมันจะมีความเว้าเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนนี้ครับจะมีพลาสติกยื่นขึ้นมานะครับแต่ไม่รบกวนการกดของเราแน่นอนนะครับทั้งคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับตรงนี้ไม่รบกวนการวางนิ้วของเราแน่นอนนะครับซอคาวิลเป็นผิวยางนะครับbackward forward ครับวางห่างกันนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคแบตเตอรี่ครับถ้าใช้พลังเลท 1,000 จะใช้ได้อยู่ที่100ชั่วโมงนะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้สามารถรองรับพลังเลทสูงสุดได้ที่ 8,000 ด้วยนะครับแต่เพื่อนๆต้องซื้อตัวดองเกิลแยกนะครับถ้าเกิดใช้พลังเลท 8,000 จะใช้ได้อยู่ที่20ชั่วโมงครับด้านล่างครับเขามีรูไว้เสียบตัวรับสัญญาณด้วยนะครับก็จริงไม่ต้องมีก็ได้นะเหมือนเดิมครับมาดูซอฟต์แวร์ Razer Synapse กันนะครับก็ถ้าเกิดเสียบตัวเมาส์ครับจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับอันนี้ผมใช้ Razer Back Widow ด้วยแล้วก็เสียบตัวเมาส์ด้วยนะครับก็ขึ้น2อย่างเลยก็ตอนนี้บอกปริมาณแบตครับ 88% กดเข้ามาก็จะเจอกับหน้าแรกนะครับการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับมาดูแถบ Performance ครับตรงนี้เป็นเรื่องของ DPI ครับสูงสุด5สเตจครับแล้วก็เพิ่มได้ทีละเท่าไหร่เพิ่มได้ทีละ100นะครับทีละ100นะอันนี้นะ800 900นะครับสูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับแล้วก็ polling rate สูงสุดที่ 1,000 นะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อตัวดองเกิล 8,000 นะครับหน้า calibrate ครับเป็นการเซตเรื่องของ revolve distance ครับ1กับ2มิลนะครับ power ครับเป็นการประหยัดพลังงานนะครับว่าจะให้ตัวเมาส์ดับตอนไหนนะครับแล้วก็แถบนี้ครับแถบ advanced ครับเป็นแถบที่เพิ่มขึ้นมาใหม่สำหรับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันใหม่นะครับ dynamic sensitivity นะครับแล้วก็ตัว rotation tool นะครับที่จะมีแค่เซนเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ของ Viper VT Pro เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับ2ฟังก์ชันใหม่นี้ซึ่งหน้านี้นะครับเป็นหน้าเปรียบเทียบเซนเซอร์ตัวต่างๆของทาง Razer นะครับเจ้า Focus Pro 35K เนี่ยเป็น optical sensor Gen 2 นะครับตัวนี้จะอยู่ใน Razer Viper VT Pro นะครับซึ่งเป็นเซนเซอร์ตัวท็อปสุดนะครับเซนเซอร์ตัวถัดมาครับก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ตัวรองท็อปนะครับก็จะอยู่ในเมาส์ใหม่ๆของ Razer นะครับแต่ก็จะมีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่า Gen 2 นิดๆนะครับส่วนเซนเซอร์ตัวนี้ครับ Focus X 26K ครับก็จะอยู่ในเมาส์ที่เรารีวิวตัวนี้นะครับ DeadErator VT Hyperspeed นะครับจะเป็นเซนเซอร์ที่รองลงมานะครับค่าความแม่นยำของ DPI ครับผมถือว่ามันใกล้เคียงกันนะครับพูดง่ายๆคือไม่ต่างกันเลยนะครับเรื่องของ DPI สูงสุดนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตัวนี้จะสูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับเรื่องของการเพิ่มสเต็ป DPI นะครับตัว Gen 2 เนี่ยจะเพิ่มได้ทีละ1นะครับส่วนอีก2ตัวนี้จะเพิ่มได้ทีละ50นะครับ800 850อะไรประมาณนี้นะครับค่า IPS ครับเป็นค่าการอ่านความไวของตัวเมาส์นะครับเวลาเราสะบัดเมาส์ไวๆเนี่ยตัวเมาส์มันจะมีการอ่านเซนเซอร์ที่ไวแค่ไหนนะครับก็ตัวนี้ครับอยู่ที่500นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับตัวเมาส์สามารถทำงานได้ดีครับส่วนค่าความเร่งนะครับตัวนี้อยู่ที่40อันนี้ผมก็รู้สึกไม่เห็นผลเหมือนกันนะ motion sync ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับเรื่องของ revolve distance นะครับตัว 26K ปรับได้2ค่าคือ1กับ2มิลนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยเขาจะปรับได้3ค่าแต่เขาใช้คำว่า low medium แล้วก็ high นะครับอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันแบ่งเป็นตัวเลขยังไงนะครับไม่แน่ใจแล้วก็ฟังก์ชันใหม่ครับคือ3ตัวล่างนี้นะครับ sensitivity matcher ครับก็จะอยู่ในตัว Gen 2 ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นการที่ทำให้ DPI ระหว่างเมาส์ตัวใหม่กับตัวเก่าที่เราเคยใช้อยู่มันสามารถมีค่าที่แมทกันได้นะครับตรงนี้สามารถตั้งค่าได้แล้วก็ค่านี้นะครับ dynamic sensitivity นะครับก็จะอยู่แค่ตัว Gen 2 กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังละกันแล้วก็ตัว rotation tool เหมือนกันครับก็จะอยู่แค่ตัว Gen 2 กับตัวนี้นะครับผมขอเริ่มที่ rotation tool ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเคยสังเกตใช่ไหมครับไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะจับเมาส์แบบตรงๆแบบนี้ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนเขาจะจับเมาส์แบบเอียงบางคนจะจับเมาส์แบบนี้บางคนจับเมาส์แบบนี้ถูกไหมครับน้อยคนนะครับที่จะจับเมาส์ตรงๆนะครับเพื่อนๆลองจับเมาส์นะครับแล้วเพื่อนๆวางมือแบบสบายๆไม่ต้องไปเกร็งมันนะครับผมเชื่อว่าตัวเมาส์มันไม่ตรงแน่นอนนะครับมันจะมีความเอียงนิดๆนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับมันจะทำให้การที่เราวางเมาส์เอียงๆเนี่ยมันจะทำให้ตรงผ่านโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Synapse นะครับแล้วก็เข้าไปที่แท็บ Advanced นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับ Rotation Tool นะครับให้กดตรงนี้ให้เป็นสีเขียวเพื่อทำการเปิดนะครับสังเกตว่าตอนนี้ตัวเมาส์มันจะตรงอยู่นะครับมันจะเป็น0องศาสมมุตินะครับผมเป็นคนที่จับเมาส์เอียงแบบนี้เนี่ยเวลาเล่นผมก็จะประมาณนี้สมมตินะแล้วถ้าเกิดผมจะวาดเป้านะครับจากซ้ายไปขวาในแนวระนาบนะครับในแนวระนาบตรงๆมือผมมันก็จะเอียงตามนะครับจะเอียงตามเป้าเนี่ยเพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับสังเกตนะครับมือผมก็จะเป็นทิศทางนี้นะครับมันจะแบบเฉียงๆหน่อยนะครับมันจะไม่ใช่แนวตรงนะครับเพราะตัวเมาส์มันเอียงนี่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมใช้ฟังก์ชัน rotation tool ครับก็ให้เพื่อนๆปรับองศาตรงนี้นะครับสมมุตินะครับผมจะเอียงเมาส์ประมาณนี้-23นะครับแล้วก็เข้าไปในเกมเมื่อกี้ผมปรับเมาส์เอียงเลยใช่ไหมครับคราวนี้ผมจะลองวางเมาส์ตรงๆนะครับแล้วผมจะเลื่อนในแนวระนาบนะครับซ้ายขวาเพื่อนๆลองดูเป้านะ
เห็นไหมฮะเป้ามันจะชี้แบบที่ผมจับเมาส์เอียงเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมจับเมาส์เอียงแล้วผมเลื่อนซ้ายขวาดูนะฮะสังเกตไหมฮะเป้ามันจะตรงเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการปรับองศาในซอฟต์แวร์เมื่อกี้นะครับก็ไว้สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่ไม่ได้จับเมาส์ตรงอย่างเดียวนะครับก็มาลองปรับดูแล้วกันนะครับตัวหนึ่งครับผมคิดว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเขาชื่อว่า Dynamic Sensitivity นะครับฟังก์ชันนี้นะครับมันจะช่วยเร่งความเร็วของตัวเมาส์ครับจะทำให้ตัวเมาส์หันได้เร็วมากขึ้นนะครับผ่านซอฟต์แวร์นะครับซึ่งค่าจากโรงงานครับมันจะปิดอยู่นะครับให้เพื่อนๆกดติ๊กให้เป็นสีเขียวเพื่อทำการเปิดนะครับเขาจะมีพรีเซตอยู่3ค่านะครับคือ Classic Natural แล้วก็จำนะครับแล้วก็จะเป็นการ Custom เพื่อสามารถปรับค่าเองได้นะครับตอนนี้ผมปิดค่า Dynamic Sensitivity อยู่นะครับผมจะหันจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ180 องศาเพื่อนๆลองดูนะครับว่าผมใช้พื้นที่ในการวาดเมาส์เท่าไหร่คือส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยเมาส์ผมตรงกับหน้าจอเลยนะตรงกลางของแผ่นรองเมาส์นะครับผมจะลองหันจนสุดแผ่นรองเมาส์ดูนี่อันนี้คือสุดแผ่นรองเมาส์แล้วนะครับประมาณนี้สุดแผ่นรองเมาส์แล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเป้าในเกมมันยังไม่ไปตรงกลางตรงนี้เลยนะมันจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ในเวลาเล่นจริงนะครับผมจะมีการสะบัดแล้วก็จะค่อยๆควบคุมตัวเมาส์นะครับเวลาเล่นจริงผมจะหันประมาณนี้ผมจะหันประมาณ2จึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ปึ๊บประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิด Dynamic Sensitivity ครับเราสามารถหันแค่ครั้งเดียวมันก็สามารถ180 องศาได้เลยเดี๋ยวผมไปเปิดแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับตัวเมาส์อยู่ตรงกลางของหน้าจอนะครับอยู่ตรงกลางของแผ่นรองเมาส์เดี๋ยวผมจะหันแค่ครั้งเดียวนะครับมาดูว่าผมใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับผมจะสะบัดครั้งเดียวเราหยุดเลยนะครับ1 2 3นี่ครับผมใช้พื้นที่ประมาณนี้ครับใช้พื้นที่ก็ถ้าวาดเป็นเส้นโค้งก็ประมาณเนี้ยคือไม่สุดขอบไม่สุดขอบของแผ่นรองเมาส์สังเกตว่าเป้าของผมเป็นตรงกลางเลยนะครับแปลว่าฟังก์ชันนี้เห็นผลครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงซึ่งค่าทั้ง3ค่านี้ครับผมคิดว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ตัวกราฟมันต่างกันมันมีการทำงานที่ต่างกันแน่นอนนะครับอย่างค่าคลาสสิกผมรู้สึกว่ามันเป็นค่าที่ถ้าดูจากเส้นกราฟนะมันก็ค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับก็คือเวลาเราสะบัดไว้แค่ไหนลากยาวแค่ไหนมันก็จะหันเท่านั้นนะครับส่วน Natural รู้สึกว่ามันจะมีความหน่วงเล็กๆนะครับพอสะบัดถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีการเร่งที่สูงสุดนะครับแล้วก็จำอันเนี้ยผมก็งงเข้าไปใหญ่เลยนะครับแต่ทาง Razer เขาให้ผลว่าค่าจำเนี่ยเหมาะกับเกมแนว FPS มากนะครับคือช่วงแรกมันจะมีการที่ต่ำๆก่อนนะครับพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีการเร่งมีค่าความเร่งที่สูงมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาทดสอบทีละค่าให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเทสพรุ่งนี้เลยกันครับอันนี้ 1,000 นะครับยาวๆครับเสถียรยาวๆครับประมาณนี้ครับไม่มีปัญหาครับเรื่องของ polling rate มาครับมาเล่าความรู้สึกในการใช้งานกันครับอย่างที่บอกครับผมใช้เมาส์ตัวนี้ก็น่าจะ100 ชั่วโมงเลยนะครับเล่นมาทุกอย่างครับทั้งเล่นเกมทั้งทำงานครับผมใช้เวลากับเมาส์ตัวนี้ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเมาส์รูปทรงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เป็นทรงอีโคโนมิกทรงมือขวาที่ผมเคยใช้มาหลายตัวแล้วล่ะนะครับพอมาเจอตัวนี้ครับเอาตรงๆนะรู้สึกชอบมากกว่าเวอร์ชันโปรนะครับเวอร์ชันโปรมันดีก็จริงนะครับเซนเซอร์ระดับท็อปก็จริงนะครับมีทุกอย่างระดับท็อปก็จริงนะครับแต่มันก็อาจจะมีขนาดที่ไม่ค่อยเข้ากับมือคนเอเชียอย่างพวกเรานะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆบางคนไปจับเวอร์ชันโปรเราชอบก็โอเคนะครับแต่ตัวนี้มันมีขนาดที่เล็กกว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับมือคนไทยได้ง่ายกว่านะครับผมจะบอกทุกคลิปนะครับเรื่องรูปทรงเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเจอรูปทรงที่มันเข้ากับมือเพื่อนๆมันจะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นแน่นอนผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ไปลองจับนะครับเพราะว่าแบรนด์ Razer เนี่ยเขาจะมีตัวทดลองให้เพื่อนๆได้ลองจับนะครับตามร้านเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำทั่วไปนะครับเมาส์ตัวนี้ครับมันมีขนาดเล็กกว่าโปรก็จริงนะครับแต่แอบรู้สึกว่ามีความเล็กกว่าไม่มากนะแต่คือมันต่างกันแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ต่างกันอย่างก้าวกระโดดนะครับใครที่เหมาะกับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างแรกเลยคือมันเป็นทรงออโตโนมิกนะครับเป็นทรงเมาส์มือขวานะครับก็ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ทรงออโตโนมิกผมอยากจะให้เริ่มจากตัวนี้ก็ได้นะครับมันเป็นตัวที่ผมคิดว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้เล็กไปนะครับมีความกลางๆอยู่คือพูดง่ายๆก็คือใครมาจับก็สามารถจับได้เข้ามือได้ง่ายนะอีกข้อครับเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์จาก Razer ครับจะขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพงานประกอบครับซึ่ง Razer ในยุคใหม่ๆมันมีงานประกอบที่ดีมากๆวัสดุที่ดีมากๆคุณภาพที่ดีมากๆเทคโนโลยีที่ดีมากๆสวิตช์ระดับท็อปนะครับถึงเซ็นเซอร์จะไม่ใช่เซ็นเซอร์ตัวท็อปแต่บอกเลยว่ามันสามารถสู้กับเซ็นเซอร์ตัวท็อปตัวอื่นได้ทุกตัวอีกข้อนะครับราคา 3,890 บาทเป็นราคาที่
ผมคิดว่าก็ยังไม่ถึง 4,000 กว่า 5,000 กว่านะครับมันเป็นราคาที่ค่อนข้างเอื้อมถึงนะครับแล้วก็มีประกัน2ปีจาก Razer Thailand ด้วยผมคิดว่าค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆเลยนะครับที่ผมได้เอาเมาส์ตัวนี้ไปเล่นมาจริงๆทุกสถานการณ์นะครับผมไม่รู้สึกเลยว่าเมาส์ตัวนี้มันใช้เซ็นเซอร์ตัวรองท็อปนะครับผมกลับคิดว่าการทำงานของเซ็นเซอร์มันไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยกลับกันนะครับผมคิดว่าเมาส์ตัวนี้มันใช้เซ็นเซอร์ตัวท็อปหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่ผมได้เล่าไปนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะอย่างตัว Dynamic Sensitivity ครับมันก็เป็นฟังก์ชันที่เราก็เคยเห็นมาแล้วแหละมันก็คือการเร่งความเร็วของเมาส์นะครับเราเคยเจอมาแล้วแต่เนี่ยมันถูกปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับว่าเพื่อนๆจะเปิดฟังก์ชันนี้ไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะไม่เปิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอผมรีวิวเมาส์ตัวนี้เสร็จผมก็ต้องไปใช้เมาส์ตัวอื่นและมันก็จะไม่มีฟังก์ชัน Dynamic Sensitivity และประมาณนี้นะครับส่วนตัว Rotation Tool นะครับมันก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมก็จะไม่ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่จับเมาส์ตรงๆอยู่แล้วคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่จับเมาส์แบบพรีเมียมของทีมทารอนใน Valorant เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้เพราะว่าพรีเมียมเป็นคนที่จับเมาส์ค่อนข้างเอียงมากๆนะครับเพื่อนๆลองดูในภาพก็พรีเมียมน่าจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ง่ายกว่านะครับแต่เอาจริงๆนะครับผมก็อยากจะเชียร์ให้เพื่อนๆได้ฝึกการใช้งานเมาส์โดยที่ไม่ต้องใช้พวกตัวช่วยพวกนี้นะครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่ใช้เมาส์ Razer ตัวเดียวอยู่แล้วถูกไหมอนาคตเราก็อาจจะใช้เมาส์อื่นๆได้นะครับก็ปรับให้มันเข้ากับมือเราดีกว่าให้มือเรามันชินกับการใช้งานเมาส์ดีกว่าประมาณนี้ครับถ้าเกิดมีเรื่องอยากจะเล่าอะไรหรืออยากจะถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ